คราวก่อนที่มาหิมะยังตกอยู่เลยบ้านเล็กๆถูกหิมะปกคลุมไปหมดตอนนี้ละลายหมดแล้วผบ.ครับอ้าวมาพอดีเลยมีแต่เรื่องดีๆเต็มไปหมดเพิ่งจับคนได้ไม่ใช่เหรอครับยังมีข่าวที่ดีกว่านี้อีกเหรอครับแน่นอนลู่เย็นเฉินอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อเพิ่งคุยโทรศัพท์เข้าฉีหนิงแล้วครับนายบอกเขาด้วยนะว่าแฟนคนนี้ของเขาเป็นดาวนำโชคไว้มีเวลาฉันจะพยายามเป็นเจ้าบ้านที่ดีเชิญสาวน้อยกินข้าวสักมื้อไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอกครับผมจะต่อสายให้ท่านท่านบอกเขาเถอะครับก็ได้ฮัลโหลครับผมรู้แล้วใช่ครับเธออยู่ข้างผมครับไม่ใช่พ่อฉันใช่ไหมผบ.เก่าเนี่ยฉันค้นพบว่าคนที่นี่ชอบขับออฟโรดมากตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วนะบรรทุกของได้สะดวกขับทางไกลได้กลับมาคงมีความสุขมากเลยใช่ไหมอยู่ที่นี่มานานขนาดนี้คงจะผูกพันมากสินะถ้าไม่ใช่เพราะว่าเจอเธอฉันเตรียมจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชาติแล้วถึงได้จองห้องดีขนาดนี้ล่ะบ้านเกิดหลังที่สองของฉันเธอมาทั้งทีอยากให้เธออยู่สบายหน่อยขอบคุณนะผู้กองลูกไม่ต้องเกรงใจผบ.เก่าโทรบอกฉันว่าให้ฉันไปหาเย็นวันนี้เรื่องงานเหรอพูดไม่ได้ไม่ถามก็ได้ไม่ถามไปเถอะกลับมาค่อยว่ากันแล้วนายจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะฉันอยากรู้ว่าฉันจะนอนเองก่อนหรือว่ารอนายกลับมาแล้วค่อยนอนแป๊บเดียวงั้นฉันรอนายกลับมานะไปละลืมกุญแจรถเนอะคิดดูนะว่าเย็นนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้ว